อนนี้เราอยู่ใน E63S นะครับซึ่งแน่นอน E63 แรงโคตรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะถ้าเทียบกับคันที่เราต้องเจอเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะต้องเจอกับคันไหนคันนี้น่าจะโอเคมากๆนะฮะในความแรงขอเลือกโหมดตอนนี้รถคันนี้ได้เลือกเป็นโหมดเลสนะฮะหนาวเลยเดี๋ยวเรามาดูคันนี้คือ E63S นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปที่ประมาณสัก 2,000 รอบดูว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูแต่คู่ประกบของเราจะเป็นตัวนี้ตัวดีด้วยนะฮะเดี๋ยวผมกลัวเร่งออกจากชนด้านซ้ายเข้าเกียร์ตัวดีนะครับเข้าเกียร์ดีนะครับเราไม่ได้ใช้ Throttle Shift นะครับเรากดอย่างเดียวแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอในการขับแล้วนะฮะเฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาตัดอะไรไปบ้างโอเคครับขวาตามครับขวาตามโอเคเสียงคำรามกันเหลือเกินพร้อมแล้วตัวขยันไฟโคตรพอแรงโอเคเบรกก็เบรกซ้ายออกก่อนครับขวาตามถูกต้องครับโคตรพอแรงคือเบรกไม่ทันนะฮะโอ้โหโอเคสุดยอดแต่ตอนออกตัวมันจะมีอาการแบบรอนิดนึงต้องให้รอบสูงกว่านั้น 2,000 รอบไม่พอต้องมากกว่านั้นนะฮะว้าวเฮีย E63S สุดยอดโอเคให้ข้างซ้ายออกก่อนนะครับข้างซ้ายออกก่อนสุดยอดนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะตามครับขวาตามไปครับโอ้ยมันเป็นรถที่พร้อมนะครับพร้อมสุดอ่ะสุดจริงโอเคพร้อมดูสัญญาณไฟครับดูสัญญาณไฟเราจะเห็นในตัว E63 หน้าจอนะครับตัว E ก็จะเป็น10 นิ้วเหมือนกันเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้มีโอกาสรีวิวเราคงจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะแต่ว่าภายในเราจะเห็นเลยว่าเป็นภายในที่มีเล่นลวดเล่นของตัวลายเคฟล่านะครับเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เลือกเป็นโทนสีดำโอ้ยสุดติงกระดิ่งแมวแล้วเราต้องเจอมันจะไม่มีโหมดให้รวดเร็วทันใจสุดยอดมันมาเร็วถ้าเรารู้จังหวะรอบที่2จะรู้จังหวะว่าช่วงที่รถเขาเวลาเร่งแล้วไม่มีเราปล่อยให้มันบึ้ดทีนึงเหมือนรอบมันตวาดขึ้นไปก็ทำได้ละแล้วตอนนี้รถเลยติดนิสัยเลยว่าเราขับแรงมันก็เลยจะค้างว่าตอนนี้รอบจะค้างไว้ตลอดนะครับเขาก็จะเรียนรู้เราเหมือนกันสุดมากสุดยอดจริงๆนะฮะอ้าวจอนั้นไม่ได้กดเชื่อเลยเหลือแต่กดจอนี้จอเดียวโอเคผมเรียนตามมาเลยครับเตรียมขับมาเลยครับผมขยับมาข้างหน้าเลยครับขยับมาหน้าเลย